กับท่านพ่อแม่พี่น้องเราอยู่ทางในนอกประเทศมื้อนี้พวกข้าพเจ้าก็ได้เดินทางมาฮอดประเทศนอร์เวย์ทางภาคเหนือของยุโรปสแกนดิเนเวียประเทศนอร์เวย์กำลังออกจากเดินดินสิเข้าไปนครหลวงโอสโลนครหลวงของประเทศนอร์เวย์ตามเส้นทางนี้พวกท่านจะได้เห็นเนาะป่าไม้พระเจ้าเป็นแต่ป่าไม้แปลกนะประเทศนี้เป็นประเทศที่กว้างใหญ่แผ่นดินนี้ใหญ่ซ้ำกับประเทศเยอรมันเกือบทบครึ่งประเทศลาวเนาะอาจจะมีพลเมือง5 ล้านกว่าคนพลเมืองเขาเจ้าน้อยกว่าประเทศลาวประเทศเขาเจ้านี่เต็มไปด้วยภูเขาป่าไม้แต่ว่าประเทศนี้ถนนหนทางนี่ก็คล้ายๆกันกับอยู่ประเทศเยอรมันปลายสีฟ้าเราจะได้เห็นเนาะพวกข้าพเจ้าเดินทางมาเพื่อสิมากะเขียมจะเข้าพบประชุม Freedom Forum จะจัดขึ้นในวันที่13วันที่15เดือนนี้แหละเดือนมิถุนายนนี้ข้าพเจ้าก็จะมาเฮียนรู้ประเทศนอร์เวย์เป็นครั้งทำอิฐอากาศก็พอดีงาม24-25 องศาประเทศนี้ข้าเจ้าก็มีทะเลทางภาคใต้เนาะนครหลวงออสโลจะมีทะเลทางภาคเหนือข้าเจ้ามีสายภูคิดว่า2-3 มื้อนี้ก็สิได้มีโอกาสได้ไปเบิ่งธรรมชาติจะได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตการเป็นอยู่ของสาวนอร์เวย์ข้าเจ้าอยู่กินอะไรพวกท่านจะได้เห็นการพัฒนาของประเทศข้าเจ้าเนาะประเทศนอร์เวย์ตามที่ข่าวออกเป็นประเทศที่มีระดับการศึกษาสูงอยู่ในอันดับที่3ของโลกเนาะอันดับที่3ก็ถือว่าดีหลายได้แล้วข้าเจ้าอยู่ในการพัฒนาประเทศแม้นอยู่ในอันดับที่1ของโลกได้ตามฟังข่าวมาเนาะสิพยายามติดตามเบิ่งเป็นอะไรจะรายงานให้พ่อแม่พี่น้องเราทราบตามหลังสบายดีโอเคสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเรามื้อนี้พวกข้าพเจ้าเดินทางมาเข้าร่วมกองประชุมที่เอิ้นว่าFreedom Forum หรือว่าแปลภาษาลาวมันกองประชุมเพื่อเสรีภาพจัดขึ้นอยู่ที่นครหลวงออสโลประเทศนอร์เวย์เขาเจ้าจัดขึ้นตั้งแต่มื้อนี้วันที่13ถึงวันที่15เดือนมิถุนายน2023และตอนนี้เป็นตอนพักผ่อนตอนสวยนะพวกข้าพเจ้าคณะปกครองพักผ่อนก็ได้มีโอกาสมาเบิ่งพระเจ้าวางแสดงกับว่าแม่นเนาะและสถานที่นี้หมายก็ว่าผู้มาเข้าร่วมกองประชุมมีสิทธิ์เลือกว่าประเทศใดเป็นการปกครองแบบใดที่จริงก็มีหลายเนาะ100 กว่าประเทศแต่ว่าข้าพเจ้าก็เลือกเนาะประเทศแบบอย่างประชาธิปไตยซึ่งว่าประเทศเยอรมันสหรัฐอเมริกายังมีหลายประเทศเนาะประเทศนอร์เวย์ออสเตรเลียแคนาดาฝรั่งและอื่นๆประเทศที่เป็นเผด็จการที่หาแหงเนาะคือพวกเขาฮู้ดีที่สุดก็แม่นจีนเวียดนามลาวเนาะเผด็จการที่หาแหงก็ยังมีเกาหลีเหนือและประเทศอื่นๆแล้วอยู่ในเที่ยนี้ก็สิได้เปิดเบิ่งข้างหลังว่าแม่นจริงหรือบ่เนาะก็แม่นเนาะภาษาธิปไตยพระเจ้าที่เฮาเดาก็ถือว่าเป็นภาษาธิปไตยอีหลีแล้วก็ประเทศลาวมาเบิ่งเนาะเขาเจ้าก็จัดอยู่ในประเทศที่เป็นเผด็จการฟูนออสโลจีโอเคนี่แหละพวกภาครัฐไปโฆษณาว่าลาวเป็นประชาธิปไตยองค์การสากลเขาจัดว่าประเทศลาวเป็นประเทศเผด็จการที่หายแหงเนาะเวียดนามก็เป็นเผด็จการที่หายแหงแล้วก็จีนก็เป็นเผด็จการที่หายแหงอันนี้เป็นหลักฐานเนาะและบ่มีผู้ใดตัวใดองค์การสากลเขาเจ้าจัดไว้เรียบร้อยยังมีหลายประเทศเนาะรุ่มเครื่องกลางๆเครื่องประชาธิปไตยแต่ว่าพวกเฮาก็บ่ทันมีเวลาหลายเนาะสิไปกำกับประเทศอื่นแต่เฮาอยากมาเทียบว่าประเทศที่เฮาฮู้ถือว่าลาวเผด็จการที่หายที่พวกเฮาจะต้องต่อสู้และประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นเผด็จการหายแหงที่เป็นประเทศที่พวกเราต่อสู้ต้านเผด็จการและก็เพื่อประชาธิปไตยแบบอย่างพวกเราเองเนาะขอขอบใจขอบใจดอกสบายดีพ่อแม่พี่น้องเราวันนี้พวกข้าพเจ้าเดินทางมาภาคตะวันตกเฉียงเหนือของออสโลมาเขตภูทุกท่านจะได้เห็นเนาะอันนี้เป็นหนองอยู่เทิงภูแล้วก็มีภูเมื่อใกล้ๆพวกท่านจะเห็นภูมีหิมะที่สวยงามธรรมชาติสวยงามหลายประเท
ทศนอร์เวย์สบายดีบรรดาท่านผู้ในคุณน้องยาวที่อยู่ในและนอกประเทศในทั่วทุกมุมโลกที่เคารพและนับถือมื้อนี้พวกข้าพเจ้าคณะของการพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยในเราได้เดินทางมาที่นครหลวงออสโลประเทศนอร์เวย์มาร่วมกองประชุมชื่อว่าFreedom Forum ที่แปลเป็นภาษาลาวเป็นกองประชุมเพื่อสิทธิภาพซึ่งจัดขึ้นโดยการเป็นเจ้าภาพของมูลนิธิสิทธิมนุษย์ที่เรียกว่า Human Rights Foundation เป็นกองประชุมที่ว่าของบรรดาการติดตั้งต่างๆนักเคลื่อนไหวในทั่วโลกเพื่อประชาธิปไตยได้มาร่วมประชุมกันเนาะFreedom Forum นี่เขาเจ้าจัดขึ้นมาตั้งแต่ปี2009ปีละครั้งที่พวกท่านจะได้เห็นด้านหลัง2009 2010 11 12 13 14 15จนถึง2023เป็นครั้งที่15กองประชุมนี้แม่นจัดขึ้น3วันเนาะมื้อนี้เป็นมื้อทำอิฐวันที่13เดือนมิถุนายน2023จนฮอดมื้อวันที่15เดือนมิถุนายน2023พวกข้าพเจ้าคณะอปรร่วมกับที่ข้าพเจ้าและก็ท่านเองซักซะดีข้าพเจ้ามาร่วมในนามประธานปปรโลกท่านเพียงสักดีในนามประธานปปรสาขาออสเตรเลียยังมีท่านจัสโซคูเปอร์ที่ปรึกษาปปรและก็เป็นผู้อำนวยการสถาบันสิทธิมนุษย์ฮาวายท่านมาร์คุสวิเซอร์ก็เป็นในนามหัวหน้าองค์การศูนย์กลางปปรและก็เยอะๆมีส่วนยิงศักดิ์ดีสมาชิกของการปปรพวกเราในนามตั้งหน้าให้แก่องค์การพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยเราร่วมในกองประชุมนี้แม่นมีการจัดกองประชุมภาคเซาเป็นกองประชุมบรรยายเนาะมีผู้มากล่าวคำประสัยผู้สำคัญภาคทำอิฐเปิดกองประชุมก็เป็นประธานของกองประชุมเนาะเพิ่นได้เปิดหลังจากนั้นก็มีนักการเมืองผู้สำคัญจำได้กับผู้หนึ่งก็เป็นผู้แทนสภาของประเทศยูเครนเนาะเพิ่นก็ได้มากล่าวคำประสัยแล้วก็มีนักการเมืองผู้สำคัญมากล่าวแล้วก็ตอนบ่ายก็เป็นภาคกองประชุมเสริมเนาะภาคสำคัญพวกเขาได้เข้ากองประชุมที่สนทนาเรื่องจีนอำนาจจีนนี่ที่กำลังแผ่อำนาจเพื่ออยากควบคุมโลกแบบระบบเผด็จการเราก็มีการสนทนากันมีชาวจีนมาจากฮ่องกงเนาะเขาเจ้าก็มาอธิบายเรื่องความโหดร้ายประเทือนของจีนเรื่องโลกจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันสกัดกั้นอิทธิพลของจีนในนั้นก็ยังมีประธานกองประชุมผู้หนึ่งก็เข้าร่วมนอกการสนทนานอกจากนั้นนอกภาคที่2ก็ยังมีที่เข้าร่วมกองประชุมเสริมหันก็ยังแม่นภาคที่ว่านักเคลื่อนไหวแต่ละประเทศเขาเจ้ามากล่าวประสบการณ์ชีวิตการต่อสู้นอกในนั้นมาจากประเทศทิเบตมาจากประเทศคูบาเนาะเบลารุสเวเนซุเอลาแล้วก็อิรักเนาะหลายประเทศที่เพิ่นมาเก่าโบลิเวียเนาะประเทศที่ว่าเป็นประเทศปกครองโดยประเทศการเนาะคันที่ว่ามาแล้วเจ้าซึ่งพวกเราก็ทราบซึ่งเป็นบทเรียนของพันธมิตรอาจจะมีการสืบต่อการเคลื่อนไหวของพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยในลาวก็จะพยายามอย่างสุดคิดของความสามารถของพันธมิตรเนาะให้มาได้เข้าร่วมกองประชุมอยู่สถาบันแห่งนี้ซึ่งประเทศเป็นประเทศที่ว่าเป็นเจ้าภาพของให้พีซโนเบลแม่นแล้วประเทศนอร์เวย์นครหลวงออสโลแม่นนครหลวงที่ว่าเป็นบ่อนที่มอบรางวัลโนเบลทางด้านสันติภาพเจ้าพีซโนเบลไพรส์นั่นแหละเป็นเมืองดังเนาะค่ะเราข้าเจ้าก็มาจัดกองประชุมในแห่งนี้เนาะภาคบ่ายที่ข้าพเจ้าอยากไปเพิ่มเป็นกองประชุมที่เว้าเรื่องทิเบตเนาะยะนางที่ว่าเป็นนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยจากทิเบตเพิ่นก็กล่าวว่าระวังเด้อพวกท่านเนาะเดี๋ยวนี้ปัญหาประเทศทิเบตนี้เพิ่นได้พอมาแล้วเรื่องจีนมาควบคุมมาเหยียบหัวมาบังคับถ้าหากบ่พากันต่อสู้มื้อต่อไปมันสิเกิดขึ้นอยู่พม่ากัมพูชาและประเทศอื่นเนาะสิ่งที่โหดเหี้ยมที่สุดซึ่งนางได้กล่าวไปหั่นเป็นเรื่องที่ว่ารัฐบาลจีนไป
เอา DNA ของประชาชนติเบตอยู่ในการคุ้มครองของจีนแดงนั่นแล้วกันสิเว้าแต่ว่ารัฐบาลจีนแดงนี้อยากควบคุมแต่ว่าเอาDNA ของประชาชนติเบตอยู่ไหนนั่นเรื่องการศึกษาก็จะบ่มีเรียนภาษาของเขาเจ้าเองจะต้องเรียนภาษาจีนอันนี้แหละจึงว่าเฮามาเห็นโลกการโหดเทียมของการปกครองระบอบอันนี้ของจีนแดงมีต่อพวกภัยพวกชุมชนเผ่าน้อยเฮาเว้าเรื่องทิเบตก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็พวกวีเกอร์พวกวีเกอร์ก็มีผู้มากล่าวเรื่องความโหดเหี้ยมของรัฐบาลจีนที่ว่าทรมานจับเข้าคุกบ่เสียอันนี้เลยเขาจึงว่าโอ้เรื่องเผด็จการนี้จะบ่ฝังโลกเสรีประชาธิปไตยนี้อันนี้เลยเขาจึงว่าโอ้เขาเจ้าสิมาแบ่งขั้วโลกของเรานี่การปกครองแบบเผด็จการต่อสู้กับปกครองแบบประชาธิปไตยนี้เขาเจ้าก็บ่ยอมเฮาเดี๋ยวนี้เนี่ยเฮาฮู้จักแล้วเฮาก็บ่ยอมเขาเจ้าซึ่งหลายประเทศนี่ก็จะต่อสู้หลายประเทศนี่ก็มาเว้าเรื่องสงครามยูเครนนี่ก็จะต่อสู้บ่ให้ยูเครนนี่ชนะได้เนาะอันนี้เราต้องภาคภูมิใจแล้วก็เขาเจ้ามีการต่อสู้ว่าแนวได้ก็ต้องให้ยูเครนนี่ชนะสงครามบ่ให้รัสเซียชนะเด็ดขาดเนาะอันนี้เขาเจ้าเว้ากันจังซั่นเนาะมาเบิ่งแล้วเนาะผู้ที่มาเข้าร่วมกองประชุมเนี่ยเว้าเป็นเสียงเดียวกันแต่ละภาคส่วนก็มีแต่เว้าว่าเราจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันในการต่อสู้ต้านเผด็จการประเทศใดที่เป็นเผด็จการโหดเหี้ยมอยู่ในโลกนี้นักเคลื่อนไหวเขาเจ้านี่มานี่เบิดมาประชุมกันนี่มาเว้ากันอยู่นี่แล้วก็แม่นซอกช่องทางวิธีการต่อสู้การร่วมแรงกันพลังการต่อสู้ในดัมันสิแข็งใช้ระบบออกข่าวแบบใดระบบการจัดตั้งแบบใดระบบประสานงานอย่างไรเนาะเลิกกองประชุมมาบางนึงอีพวกเราก็ได้พบกับผู้ต่างหน้าของนักเคลื่อนไหวทิเบตเนาะกับของเขมรเนาะเราก็ได้พบได้โอลมกับเจ้าก็ว่าจะมีการร่วมมือกันมื้ออื่นนี้ก็จะมีการการประชุมสนทนากันภาค8 เช้าเนาะพวกเจ้าสิจังสิเชิญพวกเรากันเนาะจึงว่าก็อยากกันฝากของบังไว้สมาชิกพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยทุกคนให้มีกำลังใจแล้วก็ให้สนับสนุนในการต่อสู้ของพวกเราเพราะว่าซองทางที่เราอาจจะเห็นประเทศลาวที่มีประชาธิปไตยนี้มันแมนอยู่แถวนี้อยู่ยุโรปกับแมนอยู่ประเทศนอร์เวย์นี่เขาก็จะเดินทางไปทั่วโลกเรื่องการเสียสละนี้จะให้พวกสมาชิกของพวกเขานี้เข้าใจว่าพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยนี้บ่แม่นเฮาสิเฮ็ดลิ้นลอยๆเฮาจะแม่นพยายามตั้งอกตั้งใจเอาใจใส่อย่างที่สุดให้ประชาธิปไตยในลาวนี่เกิดขึ้นได้เพราะว่าผ่านมานี้ทุกคนนี่ก็เข้าใจอยู่แล้วว่าเรื่องระบบการปกครองอยู่สปปลาวนี่มันแม่นการซ้อโกงมันแม่นการตัวหนวกมันแม่นการตัวต้มประชาชนอันนี้เขาก็จะให้ทุกคนนี้สนับสนุนพวกเขาเนาะข้าพเจ้าก็อยากเน้นหนักเพิ่มเนาะตอนเช้าหลังจากเราเลิกประชุมพักผ่อนตอนสวยเนาะเขาก็ได้ถ่ายรูปร่วมกับผู้แทนสภาของยูเครนเนาะก็ได้แลกเปลี่ยนนามบัตรกับเพิ่นก็แจ้งเพิ่นทราบก็สิให้ทุกคนเห็นเนาะแม่แล้วพวกเราได้พอองค์การใดบุคคลสำคัญเนาะการแม่นว่าก็ได้มีการติดต่อของอันแรกเปลี่ยนที่อยู่เนาะนามบัตรเหมือนกันสรุปรวมแล้วอยากแจ้งให้บรรดาท่านโดยเฉพาะสมาชิกของการพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยในลาวของเราพร้อมด้วยพ่อแม่พี่น้องลาวทุกท่านผู้ที่มีการเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยในลาวอยู่ในและนอกประเทศให้ท่านเข้าใจว่าพวกเฮาบ่ได้อยู่โดดเดี่ยวพวกเฮาบ่ได้ต่อสู้มีแต่กลุ่มเฮาผู้เดียวสาวโลกมัดโลกเขามาร่วมกันนี่คันสิเว้า 2,000 ปลายกว่าคนเนาะเพิ่นเป็นกองประชุมใหญ่และก็สถานที่ควรรัฐบาลประเทศนอร์เวย์นี่ก็ให้การสนับสนุนเนาะให้สถานที่อันนี้ก็แม่นองค์แสนใหญ่พุ่นละเนาะห้องประชุมใหญ่ข้าพเจ้าก็ข้อโจเรื่องจำนวนคนที่มาเข้าร่วมกองประชุมวันนี้
ถามมันเจ้าชัวคูเปอร์ก็บอกว่าโอเคก็สิไปถามคณะกรรมการที่เจ้าเพราะว่าเฮาก็ประมาณบ่ได้จำนวนนั้นแท้จริงคิดว่าเกิน500บ่หรือว่า 2,000 ไปได้ตามเบอร์นี้2,000 ไปเพราะว่าที่นั่งนั้นมันก็เต็มมันเนาะตามทานคูเปอร์เราคือ4 โมง 2,000 ไปนี่แต่เฮาเบิ่งปฏิราคาได้เนาะแต่ว่าเฮาก็ถ้าฟังไปเบิ่งกองประชุมมื้อสุดท้ายเพิ่นก็สิสรุปให้ฟังแต่เรื่องอยู่ใดก็ตามเนาะมันสำคัญเรื่องเมื่อไหร่กองประชุมพวกเขาจะได้เห็นป้ายต่างๆล้วนแล้วแต่มีความหมายเนาะและการเป็นการร่วมแรงร่วมใจการต่อสู้เพื่อเสรีภาพต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยที่แท้จริงที่เข้มแข็งทุกครั้งของประชุมที่กล่าวนี้องค์การใดลุกขึ้นมาเว้าอยู่นะก็มีแต่โจมตีอำนาจเผด็จการจีนโจมตีอำนาจเผด็จการรัสเซียพีตัวเดียว2 ตัวนี้อยู่ในโลกนี้ม้าง2 ตัวนี้ออกแล้วมัดโลกนี้มีความสงบสุข celebrating solidarity อันนี้มันความแห่งรวมใจเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเอาต่อสู้เพราะว่าต่างแต่ละองค์การแต่ละประเทศเข้ามานี่มันมีกันจะเอาเรามีบทเรียนเนาะมีบทเรียนอยู่ในประเทศแต่ละประเทศนั้นความล้มเหลวของรัฐบาลโซ่กงนี้ว่าเป็นจังไดมืออื่นก็มาต่อเข้ากงยังทางคูเปอร์เนาะสิใส่สัมภาษณ์จ้าซัวนี่สุดท้ายเอาหนึ่งอีเต็มRight there? Okay. Good. Then come on here. You're still live. Okay. Oh. ต่อไปนี้พ่อแม่พี่น้องเราเขาจะได้ฟังคำเห็นของท่านเจ้าสัวคูเปอร์เนาะเพิ่นก็เป็นผู้หนึ่งที่ให้การแนะนำพวกเราพันธมิตรมาร่วมในกองประชุมนี้และก็ขอเชิญท่านเจ้าสัวคูเปอร์มีคำเจ้าส่วนDu bist derjenige, der uns empfohlen an diesem Forum teilzunehmen. Kannst du die alle Leute, die ganzen Welt bitte erklären, was ist bedeutet für diese Konferenz? Bitte schön. Of English? English, yes. What is so important about the Oslo Freedom Forum is it's a gathering of dissidents against authoritarian regimes from around the world. It's activists, it's advocates coming together against authoritarian regimes for rule of law and a culture of human rights. It's standing up, though, in solidarity with one another, knowing that our struggle is one struggle, and that we must defend democracy, but also demand dignity and democracy for all, everywhere on earth. So what I thought was so important was, as the first time I came to this in 2019, is was seeing that there is no voice of the Lao people here. There's definitely the voice of the Hong Kong people, of the Tibetans, of the Uyghurs, of the people standing up against authoritarian regimes in Russia, the bravest people standing up. But there was no voice from the heart of Asia in Laos. So we thought it was very important to be able to organize, to make sure. That's why during the important UN General Assembly, we met with Human Rights Foundation, began having the conversations, and then coordinated so we can make sure that Laos joins in the chorus for social change, to make sure everyone's voice is heard in the world. We also know that they're creating a Congress, and they're creating a Congress for everybody to join together who wants to change authoritarian regimes. So we thought it's important to ensure that Laos is at that table for transformation in Southeast Asia. Everything, thank you to Thank you จ้าสัวดังนั้นแหละน้องพ่อแม่พี่น้องเราท่านเจ้าสัวคูเปอร์ก็ได้อธิบายว่ากองประชุมนี้มีความสำคัญนี่ที่จะยกเอาปัญหาของเราให้มาชาวโลกได้ทราบแล้วก็เพื่อได้พร้อมเพียงร่วมแรงร่วมใจกันชาวโลกต่อสู้ต้านระบบเผด็จการโดยเฉพาะต้านระบบเผด็จการอยู่ในลาวก็คืออยู่ในอาเซียนตะวันออกเฉียงใต้ให้มีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ประชาธิปไตยขอขอบใจพวกเราจะรายงานข่าวต่างๆในมื้อต่อไปให้พ่อแม่พี่น้องเราทราบพบกันมื้ออื่นสุขสวัสดิ์สบายดี Okay. Very interesting. สบายดีพ่อแม่พี่น้องเรามื้อนี้พวกข้าพเจ้าเดินทางมาอยู่ในกลางหนองหนองนี่ออกจากโอสโลนี่ประมาณ50 กิโลเมตรไปถึงมาถึงเนาะอยู่ระหว่างภูสายภูอ้อมอยู่ประเทศนอร์เวย์เนาะที่เต็มไปด้วยหนอง
แม่น้ำลำซีหนองมีข้าเจ้ามีหลายน้ำนี่สะอาดเนาะน้ำนี่ใสสามารถลอยได้แต่ว่าเย็น ว่าอากาศนี่พอดีงาม25-26องศา Or the native king of the island. อาการมาขี่รถขึ้นมาเลาะเที่ยวเบิ่งธรรมชาติอากาศดีสดเดี๋ยวนี้นะบ่มีได้หงจากโรงงาน Snakes childhood memory have a connection together with small dams, but not dams like in Laos. สบายดีบรรทัดท่านพ่อแม่พี่น้องเราทุกท่านอยู่ทางในและนอกประเทศเขาได้ไปนับถือมื้อนี้ก็เป็นวันที่15เดือนมิถุนายนปี2023เป็นมื้อสุดท้ายเนาะของประชุมเพื่อเสรีภาพริโอโฟรัมที่ออสโลเวลา3วันผ่านมาตั้งแต่มื้อวันที่13ถึงมื้อนี้วันที่15ก็ได้สิ้นสุดไปแล้วพวกข้าพเจ้าคณะปปรทั้ง5ท่านได้มาเข้าร่วมและแต่มื้อสุดท้ายจนจบการเข้าร่วมกองประชุมครั้งนี้มีความสำคัญยิ่งซึ่งว่าคณะพวกเราก็ได้เข้าร่วมทุกรายการทุกนาภาคนอกภาคมื้อทำอิฐก็มีประธานของสภาแห่งชาติประเทศนอร์เวย์นำมากล่าวคำปราศัยมีนักเคลื่อนไหวนักการเมืองผู้สำคัญหลายประเทศมื้อที่2นักการเมืองผู้สำคัญก็แม่นรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของประเทศนอร์เวย์ก็ได้มากล่าวคำปราศัยนอกจากนั้นก็มีรายการต่างๆที่สำคัญคนอื่นมัดจะให้ท่านจะซุปเปอร์เพิ่นรายงานสรุปตีราคาให้พ่อแม่พี่น้องเราจะช่วย you have 3 days in this conference in this Freedom Forum in Oslo what do you think about this results of this forum What's most important is at the opening, you see really the legends of liberty, the people who have put their entire lives on the line for a better world for their own people, but also for the world, to make sure that we have a global standard for social justice that guarantees fundamental freedoms and human rights for all. Then you see really these exciting small workshops where you're able to intellectually tease out and transform theories of what we can do together to make a difference. It allows us to then explore how to engage and coordinate campaigns that are nonviolent, but also using the international mechanisms that exist, the global human rights machinery, to work for the people. And I think today you see where we're in a much more relaxed place. We're exercising our Article 24, right to rest and leisure, but the topics and the themes are still at a heightened level. You had amazing concerts for courage, for compassion, for creativity, and really to change our world. And those are amazing because we have people who risk their lives to put that tune, that melody for the movement that captures everyone's imagination of what we can accomplish together to really bring in the power of the people. We also, though, have an important series of conversations where you get to meet the leaders from every region, Africa, Americas, Asia, all saying what can we do and how can we do it together. And then, of course, what's really most important is the panels and the booths and being able to go and interact. There's tools to make sure that our emails are safe and secure. There's also tools to make sure that we can make the media available to all. So we get to learn from the experts who know everything, who use everything to make the world a better place. So it's quite exciting to be able to exchange and talk with everyone here over the 3 days. And now the important part, though, is when we go home. How do we implement these ideas? How do we initiate important initiatives that then transform the institutions to make the world a better place? So that's really where we're at, and it's exciting to be here at the 15th annual Oslo Freedom Forum to see what's possible. If I looked at one highlight that stood out, it's the first prosecutor who shared his book with everyone for free, but he's the first prosecutor of the International Criminal Court, and he shared what's possible and how that international mechanism works, how you bring up cases for crimes against humanity and war crimes and looks at the cause of universal jurisdiction. But what's crucial about it is it's based on his experience at home. He grew up in Argentina during the Dirty War, but he never gave up. And he learned those skills of justice, of rights, of inherent dignity in Argentina and stood up for them.
and then continue to make sure that if we don't have these global systems, then no one is safe anywhere. So that is probably the one that stood out to me. But there's dozens of amazing examples of direct action and diplomacy and what we can do together as humanity going forward. โอเคท่านจะสัวเพิ่นก็ได้กล่าวว่ากองประชุมเพื่อเสรีภาพ Oslo Freedom Forum ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 15 เนาะมีความสำคัญยิ่งเพราะว่าผู้ต่างหน้าของการจัดตั้งต่างๆที่เคลื่อนไหวภาคประชาชนองค์การบ่ขึ้นกับรัฐบาลนักการเมืองผู้สำคัญได้มาพบพอกันเนาะกองประชุมครั้งนี้กันสิเว้าละ 2,000 ปลายก็คนที่มาเข้าร่วมเนาะและสำคัญไม่ได้รับเปลี่ยนความคิดความเห็นวิธีการต่อสู้ต้านระบบเผด็จการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเพื่อสิทธิมนุษย์อยู่ในแต่ละประเทศในทั่วโลกจากทวีปแอฟริกาอาเซียอเมริกาใต้อเมริกายุโรปทั้งหมดเนาะที่มาร่วมกันถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนและการแม่นสรุปตีราคาและการแม่นวิธีการต่อสู้ที่สำคัญที่จะได้เคลื่อนไหวต้านระบบเผด็จการสำหรับพวกเราเนาะองค์การพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยในเราที่ว่าได้เข้าร่วมภาคของประชุมอีเวนต์เนาะภาคเมื่อวานนี้เราเข้ากองประชุมอีเวนต์เราเรื่องปัญหาการซ่อกงการไส้แรงงานแบบค่าทาสเนาะภาคนี้มีกรรมการสหประชาชาติขึ้นมาเข้าร่วมผู้รับผิดชอบเรื่องปัญหาการซ่อกงและแรงงานแบบว่าแรงงานข้ามชาติข้าพเจ้าในนามผู้ตั้งหน้าของพลก็ได้ตั้งคำถามต่อกองประชุมเรื่องปัญหาเราเป็นประเทศปกครองแบบเผด็จการคอมมิวนิสต์พรรคเดียวกดขี่ประชาชนมีการซ่อกงทุกขั้นอำนาจการปกครองแล้วประชาชนบ่มีสิทธิฉะนั้นได้ถามที่ประชุมว่าปัญหาอยากแก้ไขที่ว่าอยู่ในลาวฮันเมนมีการสร้างเศรษฐกิจพิเศษและก็ส่วนหลายไม่ในเดือนจีนมาเป็นเจ้าของและใช้งานเราแบบฆ่าทาสมีการซ่อกงอย่างให้แหงมีการฆ่ามนุษย์ปัญหายาเสพติดได้ถามที่กองประชุมว่าเพิ่นเห็นว่าจะมีการแก้ไขอะไรแนวทางสหประชาชาติที่จะต้องในกองประชุมว่าจะต้องก่อนอื่นลดตรงเราว่าการซ่อกงนี่มันผิดอยู่ใส่กฎหมายตัวใดอยู่ในเราเนาะพวกเราต้องค้นให้ได้และต้องหาทางห้องฟ้องคันอยู่ในเราห้องฟ้องบ่ได้ยังไงก็ต้องได้ผู้กับนักกฎหมายอยู่ในลาวให้รู้ว่ามันผิดข้อใดกฎหมายใดและก็ห้องฟ้องในเวทีองค์การจะตั้งเวทีศาลเนาะนอกจากนั้นแล้วมื้อนี้กองประชุมมื้อสุดท้ายเป็นภาคที่เว้าเรื่องประชาธิปไตยปัญหาอำนาจจีนที่แพร่หลายทั่วโลกก็มีนักเคลื่อนไหวยูเครนมาเคลื่อนไหวชาวไต้หวันมาเคลื่อนไหวข้าพเจ้าเองก็ได้มีโอกาสได้ถามเรื่องปัญหาประเทศลาวที่ว่าจีนกำลังฮิตเอาประเทศลาวเป็นหัวมุมขึ้นแบบใหม่จะแก้ไขแบบไหนเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ตอบว่าการต่อสู้ของเราจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันข้าพเจ้าก็ขอกล่าวเวลาสั้นๆเนาะสรุปรวมแล้วการเข้าร่วมกองประชุมครั้งนี้พวกเราได้เข้าหลายภาคหลายปัญหาที่สุดแต่ว่าเดี๋ยวนี้กองประชุมก็เริ่มปิดแล้วนอกสถานที่ก็เป็นข้างหลังนี่ก็เป็นมีแค่น้ำนอกพวกเรากันแต่พวกท่านที่เห็นพวกเพิ่นก็เป็นวิธีแบบสั่งสรรค์กระแดนเนาะก็เสียงมันกระดังนิดนึงแต่รายละเอียดพวกเราจะไปกล่าวให้พวกแม่พี่น้องเราทราบตามหลักท่านเพลงรู้สึกอะไรมาห่วงกองประชุมโอ้แม่เราก็ถือโอกาสนี้ทำสบายดีทุกท่านที่รับชมมาฟังพปลของพวกข้าพเจ้าที่ได้มาร่วมOslo Freedom Forum ซึ่งว่าพวกเขาไม่เห็นรู้หลายสิ่งหลายแนวเรื่องเป็นต้นก็เป็นเรื่องการฝ่าฝืนเรื่องสิทธิมนุษย์การฝ่าฝืนเรื่องธรรมชาติอันใดก็แล้วแต่มันแม่นเอามาเห็นรู้เรื่องระบบการปกครองแบบเผด็จการนี่เป็นต้นก็เป็นประเทศจีนและประเทศรัสเซียซึ่งว่าทั้งโลกนี่ต่อต้านแล้วก็จะซอยเรือกันซึ่งกันและกันนี่จะภาคให้แพ้ให้ภาคแพ้จีนแดงกับรัสเซียนี่ที่ว่าเส้นตัวอย่างประเทศจีนนี่ก็ยักฮกฮานเอาไต้หวันบ่แล้วกับทะเลจีนใต้บ่ไม่ยังก็แล้วแต่รัสเซียฮกฮานยูเครนบ่อันนี้พวกเขามาเรียนรู้ว่าทุกคนมานี่ 2,000 กว่าคนมาอยู่นี่เนี่ยแต่ละบุคคลนี่ก็คือภาคส่วนของพวกเรานี่แม่นมาเพื่อต่อสู้กับจปปลาวนี่เผด็จการนี้เฮ็ดยังต่อประชาชนอยู่ในลาวเนาะข้าพเจ้าก็ขอกล่าวปานนั้นก่อนเนาะก็เชิญท่านชมมาฟังที่ว่าพวกเขาจะมีการรายการกล่าวต่อไปพิเศษให้รายการของกันเพื่อประชาธิปไตยในลาว
ขอขอบใจ สรุปรวมแล้วการเข้าร่วมกองประชุมครั้งนี้บ่เพียงแต่เข้าร่วมรายการต่างๆพวกเราคณะพันธมิตรจะมีโอกาสยกเอาปัญหาของเราเข้าไปตั้งคำถามในกองประชุม2 ครั้งพวกเราได้จะพบนักการเมืองผู้สำคัญผู้ตั้งหน้าของยูเครน2 คนเนาะผู้หนึงที่เราได้ถ่ายรูปร่วมกันภรรยาของนักเคลื่อนไหวรัสเซียเนาะกับผู้หนึงเนาะผู้ตั้งหน้าชาวยูเครนที่หลังจากเขากล่าวคำปราศัยแล้วเราก็ได้แลกเปลี่ยนนามบัตรในการข้าพเจ้าก็ได้สนับสนุนยูเครนประชาธิปไตยยูเครนที่เจ้าดีใจหลายเนาะพวกเราได้แลกเปลี่ยนการว่าจ้างร่วมแห่งร่วมใจกัน แล้วก็ผู้ตั้งหน้าของการจะตั้งไต้หวันก็ได้แลกเปลี่ยนนามบัตรการติดต่อแล้วก็ว่าจะต้องร่วมแห่งร่วมใจกันหลายภาคส่วนที่พวกเราได้มาพัวพันได้รู้จักบทที่เราจะได้ร่วมมือประสานงานกันในการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยโดยเฉพาะเห็นอาเซียนตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะในประเทศลาวของเราได้มาคู่กับเพื่อนนักต่อสู้ในทั่วโลกโดยเฉพาะประเทศเผด็จการที่พวกเราเห็นคืออยู่ในยูเครนเนาะและก็อยู่ในประเทศอื่นๆที่พวกเราเนี่ยใน วันนี้เราก็จะมีหมู่เพื่อนกว้างไกลไป นั่นแหละอันนี้เป็นผลสำเร็จในการที่พวกเรามาร่วมกองประชุมกันนี้รายละเอียดพวกเราจะรายงานพ่อแม่พี่น้องเราในขั้นต่อๆไปสุขๆดีสบาย สบายดี นี่แม่นแคมป์หนองใหญ่ภาคตะวันตกเฉียงเหนือของนครหลวงออสโลจะได้เห็นแคมป์หนองนี่แม่นอยู่ระหว่างภูเนาะภูสูงแล้วก็มีหนองจะได้เห็นธรรมชาติสวยสดงดงามเห็นมันก็มีเกาะน้อยอยู่ในกลางเนาะจะเห็นแคมป์ ขี่รถออกมาจากนครหลวงออสโลประมาณ1 ชั่วโมงเนาะจนมาถึงหนองตรงนี้หนองแคมพูหนองระบางภูเป็นเขตธรรมชาติที่เกือบว่าบ่มีคนอยู่บ่ได้มีโอกาสเดินทางมาในข้าพเจ้าเป็นอย่างทราบบนทางเปิดที่ว่าประเทศที่เจ้าเจริญข้าเจ้าจะรักษาธรรมชาติไว้ที่สุดป่าไม้ข้าเจ้ามีหลายเนาะข้าเจ้าก็ตัดปล่อยประชาชนนั้นมีสิทธิ์ใส่ไม้มาปลูกเรือนแต่ว่าข้าเจ้าสามารถตัดและก็ปลูกขึ้นบ่ให้มันเสียหายบ่ให้มันถึงกับตายใส่อย่างประโยชน์ธรรมชาติแต่สิ่งที่คนลาวพวกเราควรเรียนปฏิบัติในประเทศเราก็ควรจะงามคือกับประเทศนอร์เวย์มีการปกครองความเป็นธรรมประชาธิปไตยการปกครองธรรมชาติคนเราจะมีจิตใจไม่มาปลูกบ้านแต่ว่าสามารถรักษาธรรมชาติได้เนาะได้เห็นภาพวิวนะกันขึ้น
ท่านผู้ว่าฟังผู้ชมสบายดีท่านมาเกิด Today I like to make an interview with you as officer manager of the Alliance for Democracy in Laos. How do you find out about the meeting of the Oslo Freedom Forum from the 13th of June to 15th of June? Of the 3 days meeting, what did you find out? Thank you for this question. Yeah, it was really interesting and very amazing for human rights defenders and for democracy activists to come here together, speaking with each other, having some panels, looking for some solutions and making analysis. It was very interesting what kind of analysis they've done. The first analysis is there a difference between the different kinds of dictatorship? We have communistic dictatorship, we have an absolute monarchy in Africa, we have military dictatorship, we have fascistic, autocratic regimes, 50% democracies, whatever. The answer is there is no difference. It's always the same. They have always the same methods to suppress people, and one of these methods is corruption. Corruption as a method to undermine, to suppress, to torture people. That was the first thing. It's very interesting. Yeah. And in your understanding with corruption and oppression with the regime, what did you find out, or how can we go about helping the defenders to get over to be successful in their fighting? How the way you like? There are different ways. The first thing is, and that is what Oslo Forum has shown, being visible. Whatever you do, be visible. If you are not visible, it doesn't happen. When no one can see it, you will change nothing. Mm-hmm. So, critics are making satire or jokes on the government. It's not illegal. The government has guaranteed this right for you. But be smart. Mm-hmm. But be clear. Look what is not illegal in your country and do no illegal things. Making critics by legal things with legal standards, and so you can do. Yeah, we have saw, for an example, we have seen in a video before with the critics on the king of Morocco. Mm-hmm. Yeah, it was great, such a joke, and he says, "Oh, the king is my brother," and they say, "Oh, it is your king." Yeah, you have to respect. He says, "Sorry, but his father has told us all over the time that he is the father of all Moroccan people, and so when he is the father, and then the son must be my brother." So, yeah, that was a joke. It was not illegal, mm-hmm. And so he became a free man. Good. Yeah, Good. And talking about critics. We heard about what happened in Russia. Yep. With very recently, like the opposition leader in jail now, had been poisoned, as we all know, and the wife had to accompany him to Germany because she knew if she let him hospitalized in Russia, they will kill him. Now, we all know critics how to go about legally, but how do you think they can
they can solve this sort of brutal, poisoning, like we all know. Now, how can anybody go to avoid that? Yes, of course. Navalny has done very good, for an example. At first, he started to become famous. Yeah, he is visible everywhere. And after the poison attack on him, it was for him very, very important that they can do it a second time. So he needs the help from Germany, making it published everywhere in Russia and whatever, then coming back to be imprisoned. But he knows, and he knows that it will be. He knows that it can happen. But this is strategy from him. Being visible, everybody can see he is a hero. He is a freedom fighter, and so when they want to kill him, that will be a big mistake. Then they will. Then everybody know. Oh my God, that is political murder. Yeah, they can put him into prison. But I think his network works very, very well. He and his network and all his colleagues, they published so many interesting facts, videos, blogs, and whatever, and they're making actions on the street to show the real face of Vladimir Putin, on the lies of Vladimir Putin and his regime. The next thing is, Vladimir Putin, that's a keynote, really. The aggression against the Ukraine and other countries, Georgia, Syria, and many more, has to be stopped. When the Ukraine will win the war, then it is a clear sign, not only to Russia, it is a clear sign to China too. Don't stop it, don't do it. The Western countries will not allow this. The Western country will stop you with all methods we can do. A similar one we will do in Taiwan. China has to stop the aggression. And then this will be the end of the politics of these two big dictatorships in the world. And so the smaller dictatorship, like dictatorship in Laos or in Cuba or in North Korea, they will lose their biggest and most important support. And then they will also fail. They will end. For us, for the people in these dictatorships and for the people abroad, it is very important, never give up, never surrender, continue your work. Keep fighting. Keep fighting, What we can bring to the people in Laos or in other dictatorships is education, and whatever, more education, being clever, being smart, makes you better than the dictatorship. And don't worry, you can't lose. It's very important for the people in Laos. They can't lose because they are in the majority. The dictators are in a minority. You are in the majority. And when the authorities of this dictatorship, the staff and police and all the people who works for these dictators recognize that they build their own prison, that they make themselves a prisoner. When they will be clever, then this will be the end of any kind of dictatorship. This is, we can learn from history, that was also the end of dictatorships in Europe, the French Revolution. Soldiers recognized, sorry, I have to shoot on my own people. No, I don't will shoot on my own people. The German Revolution, 1918. They recognized, why do I have to shoot on my colleagues, on my friends? No, I fought for freedom. And all the other revolutions or demonstrations, whatever. Eastern Germany, 1919. The so-called People's Police, it's the same name as in Laos. They recognized that it is wrong to push against their own people. Let them do. It is not okay to shoot on them, to beat on them, or to punish on them. And that is what the authorities, the police in this country has to learn. Shut down your own prison. Shut it down. Yes. Yes.
build your own freedom, and we will bring more smart, intelligent ideas for you. So, ladies and gentlemen, if I can summarize, so whatever we are fighting for, if education is not widely spread throughout all the citizens in your country, then you are in the darkness. Whatever you are fighting for, learn how to fight. Education, education, education. In the case of the Laopedia, I guess it must rely on helping countries, like Europe rich countries, because as we know, Laopedia is a very poor country. On top of a poor country, as we know now, corruption is very high in Laos. So for everybody to have education, how can you suggest a way for people to have good education, like in Laos, very poor country? Yes. Oh, yes. Education in Laos. Yeah, that's a big problem. Laos is really a very special case. Yeah, I know that there are some schools you have to learn Vietnamese or Chinese to become to get a better school, or you can come to university. But we can bring them. Like when we heard, if you want to work for Chinese, you have to learn Chinese, and if you want to work for Vietnamese, you have to learn Vietnamese. Yeah. So But in Laos alone, you have to learn many languages. And it's getting even harder that way. yeah, but we have been, for example, we have been to the Oslo Freedom Forum, and that is education too. Watch the videos, try to understand, and if you don't understand the language, then let you explain, or ask someone who can speak the language they spoke, Spanish, English, French, whatever, and then learn it. You can learn from it. It's not illegal. It's not illegal to get education. Your government can do anything against it. It is not So it's illegal. just up to yourself. Yeah. And when they say, no, you learn from the enemies, you learn from the wrong people, I said, I don't know what's the wrong people. And you told me I have to push these people, but I have to learn about these people. Being clever, yeah. So then I can push. Yeah, you don't push them. Okay, yes, but this is what you can say to the officials when they want to put you into the prison. Yeah. It has been very good talk with you. I thank you very much. We should be able to talk again in the future time. Yes. The main result, for my last words, the main result is, the forum says you never give up. Do what you can do, but use it like a judo fighter. A judo fighter uses the strongness of the enemy against the enemy. So this is, use the law they have done to suppress you or to rule the country against this government. So this is what you can learn from this forum. Yeah, this is a really good result. Use it. Do it. Be smart, be clever, never give up, stand up for your rights, and make it in the public. Make anything in the public. If no one has seen your actions, if no one has seen your critics, Make visible. make it visible, then you will change anything. So change will come, that is true, and that is very important for the Lao people. Make it visible. The first step they have done, I saw a lot of videos for land grabs,
or some trouble with Chinese investors or for torture or whatever. And now the next step they can do is now make videos with an international translation, for an example, English. This is a good example to do this. Yeah, it was very good for them that they have published it. But the next step is everybody has to recognize. International people have to understand what's going on You this can video. subtitle English. What's happened there? Yes, yeah. So this is the next step they can do. Okay. Very good information from you. Now we should keep our mind open for solutions. Eh? Yeah, and what we can do in the free world, yeah, we have work too for these people. What we can do in the free world is being a model, showing how it works. Yeah, I know there's a Communist Party in Laos. They make so many critics against the USA. Yes, they have done too much for their imperialism and so on. But the good thing is, here in Europe or in the United States, in the Western countries, I can say it. I can discuss about it. I can go to the government and can say, sorry man, but you have done something wrong in Iraq, for an example. So or whatever. But I can't go in Russia to say the word war. It is criminal in Russia when you say about the Ukraine war. That is criminal, and so that is the difference, and that is what the people in Laos have to learn. When they forbid you a word, then they are lying. When they forbid any independent media, then they lie. When they shut down words from other people, then they are lying. So looking what is true and what is right. So, and this is what we can bring to the people. We can show them what is wrong, what is right. Yeah, maybe we can discuss on social welfare here in Europe. Yeah, maybe you are socialized, for an example. I'm conservative. I say we have different minds. We can discuss. We can have different meanings and options on this presented. It is no problem. So this is democracy. Yeah, it is not illegal. And I can say the government here in Germany is bad. Yes, I can say it. It's not criminal. And I also can say it's good, okay. But so this is what we can do, showing that, making open discussions. In the last year, some of the Lao community didn't try to make any critical publicity against the United States during the Trump era. Yeah, but no, it's not illegal. We can do. It's okay. It's absolutely okay. Education. Yes, absolutely. So, okay. I think that was a lot, yes. That was a lot. That was enough. Thank you very much, Marcus. ขอบคุณเนาะ